มึงใช่ไหมที่กำกับหนังโป๊ะ มึงติดตามผลงานกูด้วยเหรอ ไอ้จอนกูเลย ไอดอล นั่นแหละ ขาดผู้แสดงไหม มึงพร้อมที่จะเป็นตัวประกอบไหมล่ะ เล่นได้ทุกอย่าง แต่ช่วงบนเตียงห้ามใช้สแตนด์อิน มึงยังแข็งเหรอ พูดแล้วจะหาว่าคุย คืนหนึ่งใน5เลยนะเว้ย ลุกไปเยี่ยวอะนะ